นะครับ ไม่ได้มาหลายปีเลยนะครับน้ำตกเหวนรกก็มาดูกันนะครับข้างในจะเป็นอย่างไรเสียงลมหรือเปล่านี่ไงเห็นไหมหมายถึงความถึงเขาได้ก็นี่ไงเขากันไม่ให้ช้างเข้าใช่นี่แหละลงไปนี่แหละนี่ทางลงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยถ่ายไปลงมาก่อนน้ำตกเหวนรกนะครับมีน้ำกำลังสวยเลยก็โอเคนะครับ